ทุกคนอันนี้คือต้นไม้ผลไม้ป่าอีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้คือต้นมหาดเป็นลูกของมหาดนะคะนี่ค่ะดูน้องเขาเก็บอยู่มันจะออกเปรี้ยวถ้ามันเหลืองๆมากๆข้างในก็จะเปรี้ยวๆปนหวานใช้ได้เลยร่วงเต็มเลยนี่ค่ะต้นมหาดเห็นไหมคะลูกดกเต็มเลยเนื้อไม้ของเขาก็จะเป็นแบบเป็นเกล็ดสีแดงๆเป็นเกล็ดสีแดงๆค่ะคนแก่ทางภาคอีสานเนี่ยเขาชอบเอาไปมาขูดเอาใบมันไปเคี้ยวเหมือนพวกเคี้ยวหมากอย่างเงี้ยค่ะเยอะค่ะที่เราของเราเก็บไปเยอะเลยนะคะยังอนุรักษ์ไว้อยู่หลายต้นน่าจะ8-9 ต้นได้มั้งคะต้นมหาดค่ะเนี่ยลูกของเขาสรรพคุณก็ดีค่ะสรรพคุณทางยาไปแล้ว